This is episode 6 of the documentary. We are getting into the final stages, and I'm really appreciating them showing what kind of period of time they filmed in, so the months they filmed in, and the reshoots, and just all the issues they went through, but how beautiful the final product was. Jump! For some reason, it's shown a bit more intimacy between these two. I guess it's just showing us that they, got them closer and closer while filming. Also interesting that they're filming these scenes right now. 5นี่มันก็จะเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันก็จะเห็นพัฒนาการของตัวละครแหละฮะว่า So this is episode 5 development. เปลี่ยนไปใช้ชีวิตอีกแบบนึงเหมือนกับว่ามันทำให้ตัวละครเนี่ยเรียนรู้ไปอีกมุมนึงอย่างนั้นถ้านิยามก็คืออกหักอ่ะอันนี้ก็คือ coming of age อีกระดับนึงนะหลังจากที่เหมือนกับว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วผ่านการตัดสินใจอะไร Oh yeah, Bounce says his feelings. ตอนกับความรู้สึกตัวเองได้ไปอยู่กับตัวเองแล้วเหมือนกับว่าการที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับโอเอ๋วการที่เรามีชีวิตเปลี่ยนไปการที่เราแยก And he doesn't like that. สิ่งนี้มันถึงชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วพอมันมาอยู่คนเดียวจริงๆแล้วพอมันแบบขาดโอเอ๋วไปแล้วอ่ะมันถึงมารู้ว่าจริงๆสิ่งนี้มันคือความรักเล่าชื่อครับขออวยพรคนซ้ำได้ไหมครับไม่อยากอวยพรโอเอ๋วครับได้เลย Yeah, it's one of and this scene was acted beautifully, by the way. ขอบคุณครับ Also, see the change in the way it's filmed. It's lighter here, the light shining through. See, look. กูไม่รู้นะว่ามึงรู้หรือเปล่าว่าทำไมกูถึงไปรับไปส่งมึงทุกวันแต่ถ้ามึงไม่รู้อะ Oh, such a good scene. กูอยากจะบอกว่ากูชอบมึงนะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ตัวละครเตะ Yeah, when he finds out someone else likes Oeo. มากแค่ไหนตอนที่เหมือนกับว่ามันเห็นบาสเนี่ยบอกต่อหน้าแล้วสุดท้ายแล้วเราได้รู้ว่าเขาเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยมันเจ็บแค่ไหนอะไรเงี้ย Oh, that was such. Oh. ถึงแม้ว่ากูจะเป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออกกับมึงอะแต่กูอะไม่อายที่จะรู้สึกดีกับมึงนะเว้ย See how it's filmed? Oh, the acting. Because then he's realizing the character's feelings while trying to, delve into them at the same time. That was so good. Look at him. He's still upset. No. See, sometimes people don't realize that actors still stay in the moment in these feelings. Like, he's crying even after it's stopped filming. Also, just how much like the youth of all of them are when they're together. Except for you. หิมแล้วอกด้วยเดี๋ยวเพิ่มป่ะไม่เอาแล้วนี่จุกจนพุงโตเนี่ยชอบดิหวั่นไหวดิหวั่นไหวได้เขินดิเขินดิเนี่ย Stop teasing him. Oh, look this way. Okay. Look where his hand is. You can see they've really digged into their characters.
Too sharp. Oh, beautiful. And the way both the actors show their emotions in such subtle ways. See what I mean? Like, even from this angle, we are seeing two different emotions actually being shown from the original to what they're showing there. รู้สึกว่าแบบเหมือนมันเป็นเพลงแบบฟังแล้วคิดถึงมันเป็นเหมือนแบบว่าคือเหมือนดนตรีมันก็พลังเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้รู้ความหมาย The director seems really emotional as จำเนื้อ well. ไทยไม่ได้แต่ว่าพอฟังแล้วก็คิดถึงใครสักคนมันเหมือนแบบเพลงมันทำงานอะไม่ว่าจะใครฟังก็คงจะรู้สึก You can see ใน he's ที่สุด quite เกมก็ส่ง emotional. ให้พี สักที Well, for once. 7 คิวแล้ว เพราะว่าวันนี้ เพราะว่าวันนี้พี่พีบง แต่ก็สุดท้ายก็เล่นได้นะ ผู้ปิดทองหลังพระ Atlanta, they weren't doing well at นี่ปิด first. ทองหลังพระอยู่นี่ ฟังเลยฟัง1 2 3ขีดกันด้วยพันฟ้ามาไกลฉันยินดีจะฝ่าต่อไปขีดกันด้วยผู้พาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวขีดกันด้วยเรื่องราวฉันยินดีรอแต่ขีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม What is that they put around their nose? Smelling salts to keep them just awake? Also, Bilkin has a really beautiful. We already know this, but just hearing him sometimes sing, and that's without any music. Oh, it's the director crying. ไหนจ้า One take. It's very rare to do it in one take. Baz. I loved his character, but he went through a lot for someone who clearly didn't feel the same for him. พี่ยืนตรงนั้นก่อนพี่ยืนหันหลัง โอเคแป๊บเดียวนะได้ ซีนที่ ที่ขับรถมาหน้าบ้าน ใช่ขับรถมาหน้าบ้านเต๋แล้วก็ Oh, I remember บอก this. ว่าให้ลงไปหาเขาเถอะเขาโอเคแบบแค่อยากเห็นโอ้ยมีความสุข action When it comes down to it, Oyo only thought about the take. That's the truth of it. That shows you there's love there. It's also hard because it means while he says that Bass is feeling what about me? คือมันไม่กล้าเข้าเพราะมันไม่อยากเห็นตามันนกปะมันเลยวิ่งเข้ามาบอกว่ากูไม่อยากเห็นเจเสียใจเลยแล้วกูเว้นแป๊บนึงเขากูขอโทษมึงแบบกูขอโทษนะมึงแบบ You can see it's really draining on เนี่ย him. แววตาแบบเนี้ยมันซึมเศร้าๆอย่างเงี้ยได้แต่ว่าเขาจะไม่เป็นไรเราพยายามทำให้เขารู้สึกดีว่าแบบเขายิ่งร้องไห้แล้วยิ่งต้องแบบไม่เป็นไร Tyron? นี่คือกังวล Yeah. อะเปล่าพยายามคิดภาพแบบเสียคนที่เรารักไปอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มันต้องเศร้า It's hard. ๆเหมือนจะร้องแต่มันก็ไม่ร้องเพราะเราแบบกำลังให้กำลังใจเขาแต่เราก็เศร้าด้วย You wanna be sad, but you เพราะฉะนั้นถ้าเราร้องไห้เขาก็จะร้องด้วยเราต้องแบบเก็บอาการ พี่จอยนั่งกัน a lot of emotions in that moment. พร้อม But it's interesting how they get in and out of their characters. เขายากมาก See? ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยมึงไม่พร้อมอ่ะก็เข้าไปก็ได้เว้ย I would love to have seen what happened to Nick
best within their time frame of I Promised You the Moon, like what he went through in his life. จ้า Oh, look, he's so young as เซอร์ well. ไพรส์มากเพราะว่าน้องเล่นดีมากเลย น้องบอกว่าน้ำตาไหลหยด3-4 เม็ด น่ากินแล้วอะเป็นไงบ้าง นึกถึงอะไรอยู่ ก็สิ่งที่ผิดหวังทุกอย่างในชีวิต เล่นได้ทุกฟิล Yeah, it was a really good ฟิล scene. นี้ไว้เล่นในคิวแต่ฟิลดีฟิลที่เล่นได้จะได้มีกำลังใจ ครับผมเป็นเพราะว่าเป็นครั้งแรกของบิวอารมณ์ Yeah, it's not easy. แล้วก็ร้องออกมา คือแบบผมไม่เคยแบบทำ I know people, we joke and laugh when someone cries when they do emotional scenes, but it is actually really hard when you get ยังก็ truly ประ into ทั a บใจ scene. คุณมาก เพราะว่าในความรู้สึกคือพี่รับส่งกับคุณแบบ เหมือนเรา100%เหมือนเราเข้าใจกันจริงๆ แล้วก็ลิงก์กันจริง Oh, here she comes. ตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือ ไป ตัวละครเนี่ยความรู้สึกของเมื่อกี้มันคือว่า เราอยากคุย เราอึดอัด เราอยาก she was เคลียร์ hurt. แต่เราก็ยังเคลียร์ไม่ได้เพราะเรากลัวว่าเราจะหลุดโฟกัสจากการเรียนอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่มีที่ลงอ่ะ ก็เลยปัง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 ปาบัสไปมาอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้ปลดปล่อยอารมณ์ของตัวละครค่ะ And because she couldn't get it in the net, it makes it funnier. She couldn't score. พี่สมัยเนี่ยเขาเป็นคนที่ได้ธรรมชาติมากนะ Yeah, she really is. คือพอเขาจูนมาเป็นตัวละครที่เป็นตัวแบบอยู่ในช่วงวัยมัธยมเนี่ยจริงๆอะเขามาไกลกว่าผมอีกนะเขาลงมาเยอะกว่าผมอีกนะ That's true, because she's she's a few years older than her โอ้ย character. โอ้ยโอ้ยโอ้ยชาติเปรตที่กูวาดตั้งนานยักษ์หมดแล้วมึงมึงไม่ต้องมากอดกูเลยเต๋ See all the sound outside? พังมาก ซึ่งการพังสมัยต้องคิดไปเลยนะว่ายังไงเขาต้องบอกว่าแม่งฟันในใจ Oh, yeah, this was an amazing part of the episode. Frustrated me, but amazing scenes about him giving up his place. แล้วเรื่องที่มึงอยากสารภาพอะคือ ถึงกลัวเว้ย They did a cut there. กลัวว่าพอเราทะเลาะกันอะต้องมีเลิกคบกันเลยพูดอย่างเพื่อนกับมึงเว้ย Devastation part. Here we go. ต่อให้วันนี้กูไม่ได้คิดอะไรกับมึงแบบนั้นแล้วอะ Her acting is amazing. บอกมาจากใจทั้งหมดเลยนะหลังจากนี้จะไม่ได้เจอแล้วนะบอกออกมาจากใจให้หมดเลย Oh, yeah, they don't see each other because he moves away. And this is it for them, ไม่ yeah. ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะกูจะอยู่เป็นเพื่อนมึงเองเต๋กูจะไม่มีวันทิ้งมึงไปไหนเลยเพื่อน Oh, that's something I really forgot about. What they just said there, which was this is their last time to really talk because he doesn't see her again. If you watch I Promised You the Moon, she's not in it, not one bit. There's no reference to her really. We only see her at the end when Tay and Ewa show that they're a couple after everything. And I completely forgot about this being their technical last time together, their last moment. And it shows you that as much as she says, I'll never abandon you, and all of that, they didn't stay friends. Or at least, they didn't stay in close contact. And I completely forgot about that, and it now makes me think of I Promised You the Moon and Tay's loneliness and isolation even more.
her acting. คัดถ่ายครับ เกิดจ้ะ And then they shake hands. It is so interesting that none of them are method actors, so they don't really stay in the moment that much. ถึงวันที่เคยซ้อมอีกมันยังมาก Hard. มัน She's ยาก tired. ค่ะอยู่ๆมันต้องแบบเหมือนเขาเรียกว่าเก็บมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยพยายามอดทนมาแล้วอยู่ก็ปล่อยโฮออกมาเลยอย่างเงี้ยร้อนมากข้างในเมื่อกี้โอเค คือครับผม สำหรับผมอ่ะมันกลายเป็นความกดดันของผมนะเวลาเราเล่นกับเขาแล้วเขาเล่นได้เขาเล่นได้ดี You need to do well, yeah. เราจะไปแบบไปถ่วงเวลาเขาหรือเปล่าเรากำลังจะแบบ I understand that when you feel like you're the one holding the other actor หรือเป back. ล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะช่วยเราตลอดอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นกับคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาจะส่งกันหรือว่า energy จะซิงกันเองหรือเปล่า So he felt pressure. He didn't feel he lived up to her acting. He felt her acting was superior to his. It shows you that all actors are insecure at some point about their acting and feel like they're causing problems and messing up. Keep running. See, back to this time period when they filmed. They filmed a lot before they did reshoots in a very short span of ใน time. คลิปก่อนๆเนี่ยที่พูดถึงคิวหนึ่งความยากลำบากจริงๆมันมีอีกหนึ่งฉากก็คืออยู่ในฉากจบที่ทุกคนได้ดูไปใน EP 5ฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่แบบ The ending scene, เพ yeah. ราะมันเป็นฉากจบอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องแบบเปิดเผยความรู้สึกต่อกันและกัน แล้วรวมถึงนะพอมันอยู่ในคิวแรกอะมันเป็นการถ่ายทำที่เราไม่มีแบ็คกราวด์ของตัวละครมาก่อนเลยคือคิวหนึ่งมาปุ๊บอะเราต้องถ่ายฉากจบ In the first ฉะนั้น queue. ตัวเราสองคนอะต้องทำการบ้านล่วงหน้ามาเยอะมาก มึงไม่ต้องบอกกูทุกเรื่องเหมือนเมื่อก่อนก็ได้นะ But also they're good friends. This really helps เป็น them. ได้หมดเลย อันนี้ต้องเป๊ะนะก็ได้ มึงอยากเป็นแบบไหนมึงเป็นได้หมดเลยเพราะมันไม่มีอะไรสำคัญสำหรับกูเลย ถ้าเป็นแบบไหนก็ได้ ถ้ากูเป็นแบบนั้น เป็นแบบไหนก็ได้ เขาถือของถือกล้องลงมาครับเขาจะไม่ทันนักแสดงนะมันหนักแล้วมันมีทางชันด้วย และสิ่งที่ยากเป็นลำดับที่สองคือเรื่องดิฟ้าอากาศ I have to say that the fact they want them literally ไม่ตกแล้วเราก็ line for line is difficult as well. แต่ฉากนี้ไม่ได้ เพราะฉากนี้มันถูกระบุไว้ในบทเลยว่าสองคนต้องวิ่งไปเจอพายุ So they, yeah, you have to get the มันเป็ sunset น in. การเล่นกับสภาพอากาศแบบ100%เลยอะไรเงี้ยคราวนี้มันก็เลยเป็นการรู้แล้วว่าแบบพอเราไปถึงหน้างานเนี้ยมันจะมีพระอาทิตย์ตกดินอย่างที่เราอยากได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเราไปถึงเสร็จปุ๊บอะปรากฏว่าไม่มีพระอาทิตย์ There was no sunset, you know. คือแบบว่าพอมันไม่มีพระอาทิตย์เนี้ยก็คือรู้เลยว่าทำยังไงดี Well, that's really difficult. They went through a lot of issues. A lot. And yet, it's, to me, one of the best shows I've ever seen. ไม่ยังไม่พระอาทิตย์ยังไม่ตกเรายังมีหวังเพราะพอมันยังไม่ได้ตกทะเลไปเรายังมีหวังเว้ย And the wind, do you hear that ยัง wind? ไม่ตกแค่ยังไม่เห็นใช่เรายังมีหวังรีบลงไปก่อนที่มันจะตก แต่ตอนนั้นก็แบบอ่องๆไปประมาณนึงคือแบบอย่างภูเก็ตเขาก็จะขึ้นชื่อว่าแบบฝนแปดแดดสี่ก็คือเหมือนแบบเดี๋ยวนึกจะตกก็ตกนึกจะแดดออกก็แดดออกเนี้ยก็เลยทำให้ That sucks, but unpredictable มึง weather. ไม่มีทำไงดีอะแอมมี่ก็บอกว่ามึงการที่ลงไปแหลมพรหมเทพอะมันยากมากมันต้องเดินแล้วมันต้องลงเขาแบบใช้เวลามากอะอันนี้ถือว่า Yeah, you would miss, yeah. คือแหลมพรหมเทพ You couldn't even reshoot. ถ้ากลับมาถ่ายใหม่อะโอเค แต่การที่จะต้องลงแหลมไปถ่ายอีกรอบอะคือมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้แบบ energy เยอะมาก ซึ่งแบบมันไม่มีโอกาสอะแอมมี่บอกว่าแบบยังไงก็ต้องถ่ายวันนี้ และก็ต้องเอาให้ได้ไม่ว่าฉากมันจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องยอมรับผลแบบนั้นอะไรเงี้ย See the pressure that the crew have? Just, you เดี๋ยว gotta เราจะ go. ไปถ่ายตรงสุดป้ายแหลมพรหมเท โอ้ พเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะไม่ทันแล้ว Yeah, you have to make, yeah, you have to do it ตรง now. ป้ายเลยก็จะมีทีมงานอ่ะเข้าไปยืนรอสแตนบายละที่เห็นไกลๆอย่าตัวซ้อนกันอย่าตัวซ้อนกัน
That's blocking is really difficult, especially going down a slight like incline, decline. ซึ่งในขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ4 โมงครึ่งทุกคนต้องใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อลงไปถ่ายปลายแหลมกรุงเทพข้างล่าง 30 minutes, and in that 30 minutes, a lot of things can change. ในระหว่างนั้นก็แบบยังไม่มีพระอาทิตย์ขึ้น เนี่ยเป็นแบบไม่มีอะไรสำคัญเลย ขับเครื่องปั่นลงมาไม่น่ารอดนะขับรถปั่นลงมาเรือปั่นต้องเซอร์ไพรส์เพราะมันเป็นความรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก Oh, and this scene is beautiful as เรา well. ไม่ทันใดนั้นผู้เอกมาพุ่งเขาก่อนพี่จิมมี่รอพาทีนะ จนสุดท้ายพอเราถึงจุดที่เราบอกเอาไว้ว่าเราอยากจะให้เต๋อเอ๋แบบยืนสารภาพการเป็นแฟนกันตรงนี้ แล้วพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าพอ5 4 3 2แอคชั่นปุ๊บอะ Sun came out, พระอาทิตย์ออกพอดี which is perfect. สวยมากคนลุกแล้ว You're making me nervous. Just film. พาทิตย์จริงๆหลังจากที่มาภูเก็ตเราไม่เคยเห็นเลย แต่ว่าขอให้วันนี้มีสุดท้ายมันมาแล้ว The fact that they get. Mm. ขอบคุณคือมันแบบว่ามันมีพระอาทิตย์ออกจริงๆอะไรเงี้ยถือว่าแบบโชคดีมาก แล้วพระอาทิตย์ก็อยู่กับเรา Until sunset. There we go. ตกดินเลย It knew what you needed to do. There's a lot of comforting towards the actors, which I really appreciate. แม่งมันควรจะแบบแม่งหลุดมานิดนึงอ่ะแม่งสะเทือนแต่ก็พยายามต่อยากนะต่อยากสุดท้ายนะ And you can see the emotions overriding the actors in this moment. Action He seems really emotional. พี่หายไปแบบนี้อีกแล้ว And then they showed this. ถ้ากูจะเป็นอะไรก็ได้อะกูขอเป็นแฟนมึงได้วะ กูจะไม่หายไปไหนแล้วเว้ย Well, แล้วโมเมนต์ที่ดีที่สุดคือโมเมนต์ที่ตัวละคร2 คนบอกความรู้สึกกันแล้วเขาพุ่งเข้ากอดกัน เป็นโมเมนต์ที่พระอาทิตย์กำลังตก Yeah, look at that. จังหวะที่สวยที่สุด look at that shot, that แล้ว composition. ก็บรรยากาศก็คือเต็มไปด้วยแบบแสงสี See, he is อย่า crying. งที่พวกเราทีมงานตั้งใจกันให้มันเป็นแบบนั้น พี่เดินขึ้นได้ปะเนี่ยเฮ้ยเอากระเป๋ามาก็คิวแรกถ่ายซีนจบไปไม่ดีก็สบายใจ You got it, you got that shot. จบดีก็ถือว่าโอเคครับ Don't know the minute, see, they did the end. See what I mean? They got the end done so early on. ทำไมยืนอยู่น้ำตาไหลทุกเทครับนักแสดงมืออาชีพนี่ No! พี่ยงสอนให้ผมตั้งใจทำงานผมเลยเต็มที่ ก็ถือว่านะเวลานั้นคือแบบโชคดีมาก ที่เราได้ฉากจบที่ Their personalities are so different. I'm glad they showed you when they had to shoot that really poignant ending to the show and how stressful it was, and also the emotions. This was a very emotional episode where they showed a lot of the actors crying, and their personalities are so different. Bilkins, he's a lot more light-hearted. He obviously has very much pride in his acting abilities, and
some worries too, which I appreciate. They showed layers to him while watching this, and it must be very tiring because the both of the shows were very, very draining, just even to watch. So imagine what it was like to film. The stress I could feel from all the crew when they had to get this done. Now there was no other option. I felt that because I can only imagine. And as you see, there are a lot of variables that go into making shots and making scenes work. And throughout these documentaries, you can see how difficult it's actually been to get shots done, which then makes you think back, and because you don't know, you see the final product. All you see is the what happens at the end. You don't see what the process was to make it, and elements of what they were saying here, like the scene between Tan and Tay, and realizing it actually was their last moment together. We don't see it again. The next time we see her properly is she's got a partner, that she's happy for him, but it's years and years later, and so their friendship didn't last. And it highlights the isolation of the character of Tay, and just seeing all the scenes they had to do, and none of them are method actors. So in other words, they switch out of character so quickly, and I forget a lot of actors do that. And sometimes it's a bit jarring when you're watching it because you're in the moment watching them and then they completely stop. And crying is very difficult. It's very embarrassing to do as well because people are watching you, people tease you as well, and it's always not fun, especially if you're really in the moment. But they all seem to have such a great chemistry, and it really shows the two main actors are friends because you can see it. You can see they have a good friendship because they kind of propel one another forward. Thank you for watching. That was I Told Sunset About You documentary episode 6, and I will be back soon with episode 7 and 8.